โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเจ๊อันนี้ก็จะมาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เราอยู่ในรายการน้ำมีพีหนึ่งนะครับพีสองพีหนึ่งพีหนึ่งของพีแอคชั่นนี่เราจะเล่นมาครับมันนั่งจับกล้องไม่มองไม่เห็นใบมันนะมันบังอยู่ซ่าถ้าใครโดนกล้องอยู่นะเอียงตั้งนำเอาไปหรอไม่ได้ยินอย่าไปชนอย่าไปแค่อย่าไปใส่ใจเนี่ยว่าแล้วเนี่ยจุงก็จับโว้ยโดนคือไม่จับคือไปเลยกระโดดพี่บ้านเราผมก็ได้ย้อมผมไปที่เรียบร้อยเรียนกระนำซัมเมอร์กิลพี่บ้านเราจะตายไอ้กล้องมองไม่เห็นสักเห็นโอ้ยถ้ามองไม่เห็นตัวแล้วก็ขออภัยกันด้วยจริงเยอะมั่งอยากให้ฝักปอดมาว่ะฮะอยากให้ฝักปอดมาก็ลองแท็กกูด้วยนะมึงอะไรต้องแท็กกูแท็กแล้วมันไม่ได้ทำไมไม่รู้เฮ้ยคืนหมาแล้วเว้ยฮะคืนหมาแล้วถ้าคลิปมันจบไปเองก็ต้องขออภัยกันด้วยขอเครื่องของแบนเดี๋ยวส่งไปเสียให้ดูหน่อยเล่นนะเอาชีวิตรอดนะครับไอ้สัสน้ำต้องไหมครับต่อไปแล้วก็กินหมูกระทะในชีวิตรอดนะครับกินไปแล้วแม่งไม่ได้ถ่ายคลิปมาแข่งกันว่าใครจะกระโดดลงกันเหรอ1 2 3